ฮอนเจ้าอ๋อวันนี้ก็มาได้ไปที่ไหนนะเจ้ามาหูจะไปไหนเจ้าก็เลยพัดกะเพรากินเอาเจ้าอร่อยเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้ากับผัดกะเพราจานถาดนะเจ้าก็ขอฝากทุกคนตัวนะเจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อกับรายการจะเธอผจญภัยตัวนะเจ้ายังได้เกาะมาพบกันในคลิปหน้าต่อไปตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้าเอออืมเออ